우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ขอให้เราสารภาพความเชื่อในมัทธิวบทที่16ข้อที่16พร้อมกันทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอให้ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเรานะครับ 예배가 모든 것입니다. การนมัสการคือทุกสิ่งทุกอย่าง 여러분들한테 예배가 모든 것이 될 때 그때서부터가 이 예배가 진짜 예배입니다. ทุกท่านครับในตอนที่การนมัสการเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราการนมัสการนี้ถึงจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราจริงๆครับ 구약에서 예배는요 ในพระคัมภีร์เดิมครับการนมัสการ 성전에서 동물의 피로 드려졌습니다. คือการถวายในพระวิหารโดยผ่านเลือดของสัตว์ 신약에 와서는요 พอมาในยุคสมัยของพระคัมภีร์ใหม่ครับ 교회에서 그리스도의 피로 드리는 것이 예배입니다. การนมัสการคือการถวายในคริสตจักรโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ 그리스도의 피는요 พระโลหิตของพระคริสต์ครับ 이 세상의 모든 것입니다. คือทุกสิ่งทุกอย่างของโลกใบนี้ 이 땅의 모든 것이 회복이 무엇으로 되느냐? 그리스도의 피로 회복된 ทุ 겁니다. กสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้จะได้รับการลื้อฟื้นโดยผ่านอะไรโดยผ่านพระโลหิตของพระคริสต์ครับ 오늘 저와 여러분들은 무엇을 발견해야 되느냐? ในวันนี้เราทุกท่านจำเป็นที่จะต้องค้นพบอะไร 이 세상은 잘 먹고 잘 사는 얘기지만은요. ว่าเราต้องค้นพบครับว่าโลกใบนี้พูดถึงการกินอยู่ที่ดี 우리 하나님의 말씀은 แต่พระวจนะคำของพระเจ้า 그 정도 수준이 아닌 ไม่ใช่ระดับของการกินอยู่ครับ 또 사는 영원히 사는 수준을 말씀하시는 แต่ 겁니다. พระองค์ทรงตรัสถึงระดับที่เป็นนิรันดร์ที่เป็นการเป็นหรือการตาย 오늘요 엘리야가 섬기는 하나님의라는 제목으로 말씀을 나누기를 เพ 원합니다. ราะฉะนั้นวันนี้เราจะแบ่งปันโดยมีหัวข้อในวันนี้ว่าพระเจ้าที่เอลียาปฏิบัติครับ 먼저 저와 여러분들이요 다시 한번 세상을 확인해 보시기 ก่อน 바랍니다. อื่นในบทนำนี้เราจำเป็นที่จะต้องยืนยันในเรื่องราวของโลกใบนี้ก่อนครับ 불교에서 얘기하는 108번뇌라는 게 있습니다. มีสิ่งที่เรียกว่าตัณหา108ที่ศาสนาพุทธพูดถึงครับ 그걸 간단히 설명을 드리면요. จะอธิบายให้ฟังอย่างสั้นๆนะครับ 이 인간에게는 육근이라는 게 있답니다. ว่าในมนุษย์เนี่ยมีสิ่งนี้อยู่ 다시 말하면 우리가 갖고 있는 눈, หรือก็คือตาที่เรามอง 귀, 코, หูจมูก 입, ปาก 그다음 우리의 육신. แล้วร่างกายของเรา 그리고 우리의 육신을 지배하는 생각이지요. และความคิดที่ควบคุมสิ่งเหล่านี้ 그래서 이 6가지를 합쳐가지고 육근이라 그러는데요. แล้ว6สิ่งนี้ครับ 저 우리는 눈을 가지고 เราใช้สายตา 우리 보고 싶은 것만 보는 게 문제라는 겁니다. ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเรามองแต่สิ่งที่เราอยากจะมอง 우리는 두 눈이 있어서 정확하게 양쪽을 볼 수 있는 눈이 있어야 되는데 เรามีตาสองข้างเราจำเป็นที่จะต้องมองเห็นอย่างชัดเจน 이 두 눈이 한 눈이 되어서 오직 내가 보고 싶은 것만 보는 것이 문제인 거예요. แต่ปัญหาคือเรามองไม่ชัดเจนแต่เรากลับมองแค่สิ่งที่เราอยากจะมองครับ 우리의 귀가요 แล้วหูของเราครับ 양쪽으로 열려 있어서 เปิดอยู่สองข้าง 양쪽으로 다 들어보고 판단하고 결정해야 ต้ 되는데 องฟังทั้งหมดแล้วค่อยมาตัดสินใจ 두 귀가 한 귀가 되어서 내가 듣고 싶은 것만 듣는 게 แต่ 문제입니다. สองหูกลายเป็นหูเดียวแล้วฟังแต่สิ่งที่เราอยากจะฟังนั่นคือปัญหาครับ 코도 마찬가지죠. จมูกของเราก็เช่นกัน 우리가 때로는 좋은 것도 나쁜 것도 같이 맡아야 ใน 되는데 บางครั้งในสิ่งที่ดีและไม่ดีเราต้องดมทั้งคู่ 향기 나는 것만 맡기를 원하는 것이 문제라는 거죠. แต่ปัญหาคือเราอยากจะดมแต่สิ่งที่มันหอม 우리의 입은요 แล้วปากของเราครับ 내가 먹고 싶어 하는 것만 먹는 게 문제인 거예요. ปัญหาคือเรากินแต่สิ่งที่เราอยากจะกิน 여러분들 많이 공감하시죠? ทุกท่านอาจจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ถูกไหม 때로는 내가 먹고 싶지 않아도 필요하면 먹어야 จ 되는데 ริงๆถ้าเราไม่ชอบแต่มันจำเป็นต่อเราก็ต้องกิน 우리 건강의 문제도 어디서부터 오느냐? 내가 먹고 싶은 것만 먹는 데서 오는 문제예요. แต่สุขภาพร่างกายของเราปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร เรากินแต่สิ่งที่เราอยากจะกิน 또 우리의 육신은 แล้วร่างกายของเราล่ะครับ 육신이 원하는 쾌감만을 따라가는 거예요. ตามแต่ความใคร่ที่ร่างกายต้องการ 이 모든 것을 แล้วสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด 생각 속에서 나오는데요. มาจากความคิด 또 우리의 모든 생각은 และความคิดของเราทั้งหมด 인기와 명예와 권력과 부에 집중하고 있는 거죠. จดจ่อไป 집착이죠. ที่อะไรค 집착. รับจดจ่อยึดติดกับอะไรยึดติดกับความสำเร็จการเงินชื่อเสียงและอำนาจ 눈, 코, 귀, 입, 육신은 전부 우리가 갖고 있는 거고 늘 우리 속에 있는 겁니다.
ตาหูจมูกปากและร่างกายคือสิ่งที่เรามีและมันอยู่ในร่างกายของเรา 그걸 가지고 보는 대상들이 전부 우리 위주로 되어 있다는 거지요. นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองโดยที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเราเอง 이게 12가지입니다. สิ่งนี้รวมกันเป็น12สิ่งครับ 위에 있는 눈, 코, 귀, 입, หูตาจมูกปาก 육신, 생각 ร่างกายความ 6가지와 คิด6อย่าง 그 6가지를 가지고 보는 이 세상을 합쳐서 12가지인 거예요. แล้วโลกใบนี้ที่ใช้6อย่างนี้ในการมองรวมกันเป็น12อย่าง 우린 날마다 이 12가지를 가지고요. ในทุกๆวันของเราครับเราอยู่ใน12อย่างนี้ 세 가지 감정으로 표현을 한다는 거예요. แล้วออกมาเป็น3ความรู้สึกครับ 좋다, 나쁘다. ว่ามันดีหรือมันไม่ดี 저것이 나 맞는 것 같다, 안 맞는 것 같다. สิ่งนี้ดูเหมือนถูกหรือไม่ถูก 좋고 나쁘고 평등한 그 사실을 늘 우리가 판단하고 따진다는 เรา 거죠. ก็จะมานั่งคิดแล้วก็ตัดสินกันว่าดีไม่ดีหรือเท่าเทียม 이 세 가지 감정이 그 12가지를 곱하니까 36이에요. แล้วพอ3สิ่งนี้คูณกับ12ก่อนหน้านี้กลายเป็น36ครับ 이 36가지 일어나는 일을 가지고 날마다 우리는 과거의 삶, 현재의 삶, 미래의 삶 속에서 날마다 끊임없이 반복해서 일어나고 있다는 겁니다. และสิ่งที่เกิดขึ้นใน 36 อย่างนี้มันเกิดขึ้นในอดีตปัจจุบันและอนาคต มันก็เลยคูณเข้าไปอีก3ครับ 이 108번의 이 내용을 보면요. เลยกลายเป็นเนื้อหาในตัณหา108 이 땅은 소망이 없어요. ถ้าเราดูแค่นี้นะครับโลกใบนี้ไม่มีความหวังครับ 그 자체가 시달리고 괴로움 속에 사는 거죠. เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในนี้คือความทุกข์ยากลำบาก 그런가 하면은요. แต่กลับกันครับ 또 네 가지로 또 얘기하는 경우도 있습니다. ก็จะมีอีก4อย่างที่โลกใบนี้พูดถึง 그 첫째가 뭐냐면 재행무상이라고요. อย่างแรกคืออะไร 인생은 태어나면 반드시 죽는다는 거예요. อย่างแรกคือชีวิตเกิดมาต้องตายอย่างแน่นอน 태어나서 안 죽는다고 하는 사람은 정신병원에 가야 되겠죠. คนที่บอกว่าเกิดแล้วผมไม่ตายต้องไปหาหมอนะครับ 그다음에 모든 형태를 가진 것은 시간이 지나면서 점점 소멸된다는 และ 것입니다. อีกอย่างหนึ่งคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีรูปร่าง วันหนึ่งมันจะพังทลายไป 맞는 말이죠. มันเป็นคำพูดที่ถูกไหมครับ 또 하나는요. อีกอย่างครับอย่างที่สอง 패자정리라고요. 만나면 반드시 헤어진다는 คือ 겁니다. การพบกันแล้วต้องแยกจากกัน 우리가요 부모 자식 간에 부부 간에 형제지 간에 ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือสามีภรรยา 친한 친구지 간에요. หรือเพื่อนสนิทกัน 때가 되면 언젠가는 헤어진다는 거예요. เมื่อเวลามาถึงเราต้องแยกจากกันครับ 그래서 태어나면 죽듯이 เหมือนกับ 만나면 헤어지는 것 또한 절대적인 เห 거라는 มือน 거예요. กับที่เกิดมาต้องตาย การที่ได้พบกันและแยกจากมันเป็นสิ่งที่แน่นอนและโดยเด็ดขาดครับ 그러면서 우리가 지고 있던 것은요 언제든지 놓을 수밖에 없다는 거예요. แล้วสิ่งที่เราถือครองไว้วันหนึ่งเราก็ต้องปล่อยมันไป 우리가 아무리 소중한 걸 지고 있어도요 ไม่ว่าเราจะถือครองสิ่งที่สำคัญแค่ไหน 어느 땐가는 놓아야 됩니다. วันหนึ่งเราก็ต้องปล่อยวาง 아니요 꽉 지고 죽은 사람도 있는데요. อาจจะมีคนพูดครับว่าอ๋อไม่ครับมีคนที่กำมือแน่นเลยตอนตาย 예, 제가 주먹 쥐고 죽은 사람도 봤거든요. อาจารย์เคยเห็นนะครับคนที่เสียชีวิตโดยที่กำมือแน่นไว้ 근데 산 사람이 그 죽은 사람 장례식 치를 때 그 손을 풀어주더라고요. แต่ว่าคนที่มีชีวิตอยู่เขาจะไปคลี่มือนะครับของคนที่กำมือไว้ 그래서 만나면 헤어지고 เพราะฉะนั้นถ้าพบกันก็ต้องแยกจาก 지고 있던 건 놓을 수밖에 없다는 겁니다. สิ่งที่จับไว้ก็ต้องปล่อย 그런가 하면 원증해고라고요. แล้วต่อมาในอย่างที่3ครับ 이혼 사람 만나고 싶지 않은데 만나야 되고 คนที่เราไม่ชอบเราก็ต้องเจอถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากจะเจอ 내가 원하지 않고 하고 싶지 않은 거 찾아온다는 거예요. สิ่งที่เราไม่อยากจะทำสิ่งเหล่านั้นก็จะเข้ามาหาเรา 그러면서 그부득고라고요. แล้วต่อมาในอย่างที่4ครับ 내가 뭔가를 이루기는 참 힘든데 การที่เราจะทำให้อย่างหนึ่งสำเร็จเนี่ยมันยากลำบากมาก 그래서 늘 그 한계에 부딪혀가지고 힘들어하고요. ๆแล้วเราก็ไปชนกับลิมิตของตัวเราเอง 근데 어떤 것은 이루었는데도 불구하고 만족함이 없이 거기서 행복을 못 찾는다는 แต่ 겁니다. กลับกันถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็ยังคงไม่มีความพอใจ จึงไม่สามารถหาความสุขจากจุดนี้ได้ 그래서 지금 말씀드린 네 가지와 108번뇌를 합쳐서 보면은요. แล้วถ้าเรามองตัณหา108กับ4อย่างที่เพิ่งพูดไป 땅의 인생은 소망이 없어요. ชีวิตในโลกใบนี้ไม่มีความหวังเลยครับ 정확하게 얘기했는데 พูดให้อย่างชัดเจน 이 세상에 가는 것입니다. มันคือเรื่องราวของโลกใบนี้ครับ 여러분 성경에서요. ทุกท่านครับในพระคัมภีร์ 세상을 얘기하는 숫자가 숫자 4입니다. เลขที่พระคัมภีร์พูดถึงโลกใบนี้คือเลข4ครับ
그래서 세상은 숫자 4에 갇혀 있어요. เพราะฉะนั้นโลกใบนี้อยู่ในเลข4 저와 여러분들은 어디에 있느냐? เราอยู่ในไหนครับทุกท่าน 동서남북 안에 살고 เรา 있습니다. ใช้ชีวิตอยู่ในเหนือใต้ตอนออกและตอนตก 우리는 날마다 체크를 하는데요. ทุกๆวันเราตรวจสอบครับ 높이와 깊이와 넓이와 길이 속에 있습니다. เราอยู่ภายใต้ความยาวความลึกความสูงและความกว้าง 그리고 우리는 물과 불과 공기와 흙 속에 있어요. และเราใช้ชีวิตอยู่ในไหน เราใช้ชีวิตอยู่ในน้ำไฟอากาศและดิน 저와 여러분들이 힘들어서 돈이 없어서 교통사고 나서 죽는 것 같지만요. ทุกท่านอาจจะดูเหมือนว่าเราจะเป็นจะตายเพราะเงินไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียง 사실은 늘 우리에게 감사하고 중요한 게 뭐냐? แต่สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องขอพระคุณคืออะไร 물과 불과 공기와 흙입니다. คือน้ำไฟอากาศและดินครับ 그런가 하면은요. 구약의 제사 방법이 제사 때의 그 제사의 제물이 뭐냐? แต่มากไปกว่านั้นครับ การถวายสัตวบูชาในพระคัมภีร์เดิมมีอะไรบ้าง 소와 양과 염소와 비둘기 4마리를 갖다 치해서 제물로 드리는 거예요. มี4อย่างครับ มีวัวมีแกะมีแพะและก็มีนกพิราบ 이 우리는요 이 세상 가운데 사실은 갇혀서 사는 겁니다. เพราะฉะนั้นเราถูกกักขังให้มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ 그래서 세상만을 바라보면 แล้วถ้าเรามองแค่โลกใบนี้ 세상은요 โลกใบนี้นะครับ 답과 소망이 없는 거예요. ไม่มีคำตอบและไม่มีความหวัง 그래서 เพราะฉะนั้น 하나님이 이 땅에 그리스도를 보내셔야 되는 건 당연한 거고 절대적인 거예요. การที่พระเจ้าประทานพระคริสต์ให้แก่โลกใบนี้ เป็นสิ่งที่แน่นอนและโดยเด็ดขาด 그래서 하나님이 그리스도를 보내시기로 작정하신 것이 시작이고 และการที่พระเจ้าตั้งใจที่จะประทานพระคริสต์ให้ว่าการวางแผนของพระองค์นั้นคือจุดเริ่มต้น 그리스도께서 이 땅에 오셔서 우리를 구원하신 게 마지막이고요. และการที่พระคริสต์ให้ความรอดแก่เราและทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จบนโลกใบนี้คือจุดจบ 그리스도께서 이 땅에 오셔가지고 재림 때에 심판하시는 것이 영원한 และ 겁니다. การที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่2และอยู่ท่ามกลางการพิพากษานั่นคือสิ่งที่เป็นนิรันดร์ครับ 그래서 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่าน 오늘 엘리야를 통해서 그 말씀을 다시 한번 확인하도록 โดย 하겠습니다. ผ่านพระธรรมเอลียานี้นะครับโดยผ่านพระธรรมที่เกี่ยวข้องกับเอลียานี้ เราจำเป็นที่ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ 열왕기 상은요 하나님이 엘리야라는 선지자를 보내면서부터 시작되는 내용입니다. ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์นะครับเริ่มต้นจากการที่พระเจ้าส่งเอลียาออกไป 엘리야 시대가요 ยุคสมัยของเอลียา 시대가 악해진 시대예요. เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้ายครับ 물론 시대마다 계속 악해졌지만 더 악해져 가는 겁니다. แน่นอนครับว่าในแต่ละยุคสมัยก็ชั่วร้าย แต่มันจะชั่วร้ายมากยิ่งขึ้น 엘리야 시대도 악했지만 그 엘리야의 그 다음 후대가 되는 엘리사 시대는 더욱 악해지는 거죠. ยุคของเอลียาก็ชั่วร้าย แต่ยุคของรุ่นหลังของเอลียาที่ชื่อเอลิชานั้นก็ชั่วร้ายมากยิ่งขึ้น 우리의 어른들의 시대가 우리보다 덜 악했어요. ยุคสมัยของพ่อแม่เรานั้นชั่วร้ายน้อยกว่ายุคสมัยของเราครับ 우리가 우리 어른들의 시대보다 더 악해졌고 และเราชั่วร้ายมากยิ่งกว่ายุคสมัยของพ่อแม่เรา 우리의 다음 세대는 우리보다 반드시 더 악해질 และ 겁니다. ยุคต่อจากเราจะชั่วร้ายมากยิ่งขึ้น 여러분 시대가 악해진다는 의미는요. ทุกท่านครับคำว่ายุคสมัยชั่วร้ายมากขึ้น 세상이 점점 심해진다는 หมาย 겁니다. ความว่ารูปเคารพมากขึ้นครับ 그래서 심판에 이를 수밖에 없을 만큼 우상이 심해진다는 แล้ว 거죠. รูปเคารพมากขึ้นจนกระทั่งต้องอยู่ท่ามกลางการพิพากษา 여러분 엘리야 시대 때 시대가 악해졌다는 얘기는 ทุกท่านครับในยุคสมัยของเอลียาที่ยุคสมัยชั่วร้าย 시대는 시대대로 악해졌지만 นั่นหมายความว่ายุคสมัยก็ชั่วร้ายมากขึ้น 그걸 우리 개인에게 적용을 แล้ว 하면요. ถ้าเราลองเอามาประยุกต์ใช้กับตัวเรานะครับ 여러분들이 더 악해지느냐 안 악해지느냐 이 기준이 뭐냐? มาตรฐานที่เราจะชั่วร้ายมากขึ้นหรือไม่ชั่วร้ายอยู่กับอะไร 여러분 개인에게 있는 우상입니다. ขึ้นอยู่กับรูปเคารพส่วนตัวของเราครับ 내 안에 우상이 될 만한 것이 있으면 악해질 수밖에 없는 거고요. ถ้ามีสิ่งที่เป็นรูปเคารพอยู่ในเรา เราจะชั่วร้ายมากยิ่งขึ้น 내 안에 우상이 제거가 되고 없어지면 ถ้ารูปเคารพที่อยู่ในเรานั้นถูกทำลายและเอาออกไป 시대는 악해질지 모르지만 나는 악해지지 않는 ถึง 겁니다. แม้ว่ายุคสมัยจะชั่วร้ายมากขึ้น แต่เราไม่ได้ชั่วร้ายมากขึ้นครับ 또 내 안에 우상이 없으면 เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีรูปเคารพอยู่ในเรา 시대는 우상 때문에 심판받을지 ถึง 모르지만 แม้ว่ายุคสมัยจะถูกพิพากษาเพราะรูปเคารพ 우리 개인 자신은 심판과 관계 없는 거예요. แต่เราส่วนตัวจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับการพิพากษานั้นครับ 하나님이 왜 엘리야를 선지자로 보내셨느냐? เพราะฉะนั้นทำไมพระเจ้าถึงส่งเอลียาไปเป็นผู้เผยพระวจนะ
당연히 그 시대가 악했기 때문에 엘리야를 보낸 겁니다. แน่นอนครับว่าเพราะยุคสมัยนั้นชั่วร้าย 그래서 우리가 선지자, 예언자 이렇게 표현을 하는데요. เพราะฉะนั้นเราพูดว่าเป็นผู้เผยพระวจนะหรือเป็นผู้พยากรณ์ 엘리야는 선지자도 되고 예언자도 되는데요. เอลียาเป็นทั้งผู้พยากรณ์และเป็นผู้เผยพระวจนะครับ 예언자라고 할 때는 แต่ว่าเวลาเราพูดว่าเป็นผู้พยากรณ์ 정기 예언자와 후기 예언자로 이렇게 จะ 나눕니다. แบ่งออกเป็นผู้พยากรณ์ล่วงหน้ากับภายหลังครับ 성경에는 두 종류의 선지자들이 있어요. ในพระคัมภีร์เนี่ยจะมีผู้เผยพระวจนะสองประเภท 예언자랑 같은 말이라고 생각하시면 ขอให้เรา 됩니다. เข้าใจว่ามันคือคำว่าผู้พยากรณ์นะครับ 근데 그 두 종류의 선지자를 어떻게 แต่ 나누느냐? ผู้เผยพระวจนะสองประเภทนี้เราแบ่งออกยังไง 자기 이름으로 선지서가 없는 사람을 정기 예언자라고 ผู้ 얘기합니다. ที่ไม่ได้มีเล่มพระธรรมที่เป็นชื่อของตัวเองเนี่ยเราเรียกว่าเป็นผู้เผยพระวจนะก่อนหน้าครับ 그러니까 엘리야와 엘리사는 เพราะฉะนั้นเอลียาและเอลิชา 선지자여 예언자임에도 불구하고 자기 이름으로 된 책이 없어요. ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เผยพระวจนะแต่ไม่มีเล่มพระคัมภีร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยชื่อของเขา 그 사람들을 우리는 정기 선지자, 예언자, 선지자라고 얘기를 하고요. เราเรียกผู้คนเหล่านี้นะครับว่าเป็นผู้เผยพระวจนะก่อนหน้า 후기 예언자는 และผู้เผยพระวจนะภายหลัง 자기 이름으로 쓴 선지자가 쓰여진 선지서 책이 있는 겁니다. คือผู้ที่มีหนังสือเล่มที่เขียนไว้ด้วยชื่อของเขาครับ 느헤미야나 호세아나 예레미야나 이사야 같은 사람이죠. ไม่ว่าจะเป็นเนหามีโฮเซยาหรืออิสยาห์ 근데 더 중요한 것은 แต่ 뭐냐? ว่าสิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้คืออะไร 예언자가 할 일이 있고 มีสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะต้องทำครับ 이 세상에 할 일이 있습니다. และมีสิ่งที่โลกใบนี้ต้องทำ 하나님이 예언자를 세상에 보내신 거예요. พระเจ้าส่งผู้เผยพระวจนะไปที่โลกใบนี้ 그 예언자의 뜻에는 미리 알려주시는 것과 하나님의 말씀을 맡긴다는 뜻이 있어요. และความหมายของผู้เผยพระวจนะนะครับมีความหมายว่าผู้ที่บอกล่วงหน้า และเป็นผู้ที่ถือครองพระวจนะคำของพระเจ้า 그러니까 하나님이 선지자에게 미리 앞서서 하나님의 말씀을 전해주시는 เพ 거고 ราะฉะนั้นพระเจ้ามอบพระวจนะให้แก่ผู้เผยพระวจนะล่วงหน้า 그렇기 때문에 하나님이 그 말씀을 그 선지자에게 맡기시는 เพื่อ 거죠. ที่จะให้ไปบอกกับโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงฝากพระวจนะของพระองค์ไว้กับผู้เผยพระวจนะก่อน 그래서 선지자 예언자는 그 시대에 그 세상을 두고 말씀을 선포하는 거예요. เพราะฉะนั้นนะครับผู้เผยพระวจนะจะเป่าประกาศพระวจนะต่อหน้ายุคสมัยนั้นและโลกใบนี้ 그 말씀을 선포하는 이유는 뭐냐? แล้วเหตุผลที่เป่าประกาศคืออะไรครับ 그 망해져가는 그 세상의 질서를 회복시키기 위함입니다. เพื่อลื้อฟื้นระเบียบที่ยุ่งเหยิงในยุคนั้น 그럼 당연히 세상에 할 일은 뭐냐? ถ้าเป็นแบบนั้นเมื่อมีการเป่าประกาศแล้วสิ่งที่โลกต้องทำคืออะไร 그 선지자 예언자의 말씀을 경청하는 คือ 거예요. การตั้งใจฟังพระวจนะที่ถูกเป่าประกาศออกมาโดยผ่านผู้เผยพระวจนะครับ 그래야 그 세상은 재앙에서 벗어나는 โล 겁니다. กใบนั้นถึงจะออกมาจากหายนะ 이게 세상이기도 하지만 우리 개인에게도 적용을 시켜야 돼요. สิ่งนี้เป็นเรื่องราวของโลกก็จริงแต่มันคือเรื่องราวของเราส่วนตัวด้วยครับ 여러분 이 땅에 우리 개인의 문제는 뭐냐? ทุกท่านครับปัญหาของเราแต่ละคนส่วนตัวคืออะไร 하나님의 말씀을 듣지 않는 것이 문제예요. ปัญหาคือเราไม่ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าครับ 그럼 하나님을 말씀을 듣는다고 하는 우리에게는 왜 문제가 있느냐? งั้นสำหรับเราที่บอกว่าเราฟังพระวจนะทำไมเราถึงมีปัญหา 말씀에 경청을 하지 않아서 เพราะ 그렇습니다. เราไม่ได้ตั้งใจฟังพระวจนะครับ 말씀을 나의 말씀으로 경청을 해서 들어야 문제가 안 되는 거예요. เราต้องตั้งใจฟังพระวจนะให้เป็นพระวจนะของฉันถึงจะไม่มีปัญหาครับ 여러분이요 진짜 하나님의 말씀에 집중해서 하나님이 내게 이 시간 나에게 주시는 말씀으로 진짜 받으면요 우리에게 문제는 없습니다. ถ้าเราตั้งใจฟังพระวจนะคำของพระเจ้าที่ถูกประกาศให้เป็นพระวจนะของฉันส่วนตัว ปัญหาของเราจะไม่มีจริงๆครับ 그래서 세상을 향해서 말씀을 선포하는 선지자와의 그 관계가 바로 현실로 나타나는 거예요. เพราะฉะนั้นความเป็นจริงจะปรากฏออกมาโดยผ่านผู้เผยพระวจนะและโลกที่ตั้งใจฟัง 그게 오늘 엘리야를 통해서 증거가 되는 겁니다. นั่นคือสิ่งที่ถูกเป็นหลักฐานโดยผ่านเอลียาในวันนี้ 오늘 엘리야가 누구를 만났느냐? 불역자 사르밧 가브를 만났어요. แล้ววันนี้ครับเอลียาได้เจอกับใคร ได้เจอกับผู้ช่วยเหลือหรือก็คือหญิงม่ายชาวซาเลฟัต 그 사르밧 가브를 통해서요. โดยผ่านหญิงม่ายชาวซาเลฟัตคนนี้นะครับ 다시 한번 하나님이 엘리야를 사용하시는 것을 엘리야가 깨달은 겁니다. พระเจ้าเอลียาได้ตระหนักอีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าใช้เขาอีกครั้ง 근데 이때요 사르밧 가브라고
하는 이 여자는 시돈 땅이라는 이방 여자였어요. หญิงม่ายชาวซาเลฟัตคนนี้นะครับเขาเป็นคนเมืองไซดอนซึ่งเป็นคนต่างชาติ 근데 동시대에 같이 살았던 여자가 누구냐? แต่ว่ายุคสมัยเดียวกันคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไซดอนเหมือนกันคือใคร 우상을 많이 섬겼던 아하방의 부인 이사벨이었어요. คือคนที่ชื่อว่าอิซาเบลครับที่เป็นภรรยาของกษัตริย์อาหับที่นมัสการและนมัสการลูกเคารพ 같은 시돈 땅 이방인 여자인데 เป็นคนเมืองไซดอนเหมือนกัน 한 여자는 왕의 부인 왕비였고요. หญิงคนหนึ่งเป็นภรรยาของกษัตริย์ 한 여자는 아무 소망 없는 가부 이름하여 사르밧 가부였어요. และอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่ไม่มีความหวังอะไรเลย ซึ่งเป็นหญิงม่ายชาวเซเลฟัต 똑같은 시대에 ในยุคสมัยเดียวกัน 똑같은 사람을 만났는데 เจอคนคนเดียวกัน 그 결과는요 แต่ผลลัพธ์ 완전히 다른 겁니다. แตกต่างกัน 소망이 없던 사르밧 가부에게는요 สำหรับหญิงม่ายที่ไม่มีความหวังอะไรเลย 영원한 소망이 생겼고 เขากลับได้รับความหวังที่เป็นนิรันดร์ 권력과 신과 모든 것을 부와 모든 것을 가진 이사벨이라는 여자는 재앙 속으로 들어가는 결과가 나온 และ 거예요. เยเซเบลที่ถือครองอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างเขาได้มุ่งเข้าสู่หายนะครับ 그 기준이 뭐냐? แล้วมาตรฐานอยู่ที่อะไร 엘리야를 통해서 โดยผ่านเอลียา 전달하는 하나님의 พระว 말씀입니다. จนะของพระเจ้าที่ถูกเป่าประกาศออกไปโดยผ่านเอลียา 그건 우리가 룻기서를 통해서도 확인됐었죠. สิ่งนี้เราสามารถที่จะยืนยันได้โดยผ่านพระธรรมนางรูธด้วยเช่นกันถูกไหมครับ 나옴이라는 여자의 두 며느리 룻과 오르바. นางรูธและโอบาที่เป็นลูกสะใภ้ของนางนาโอมี 똑같은 시간, 똑같은 장소, 똑같은 환경 상황 속에서 ในเวลาเดียวกันในสถานการณ์เดียวกันในสภาพแวดล้อมเดียวกัน และในคำพูดเดียวกัน 두 사람에게 나오미가 말을 한 겁니다. แล้วนาโอมีก็ได้พูดออกไปกับสองคนนี้ครับ 돌아가라. ว่าจงกลับไปที่บ้านเกิดของเจ้า 고향으로 돌아가라. กลับไป 룻은 따라오고 오르바는 돌아가라 이렇게 얘기하지 เขาไม่ 않았어요. ได้พูดนะครับว่านางรูธตามฉันมาและโอบากลับไป 그에게 똑같이 얘기했는데 แต่พูดเหมือนกันทั้งสองคน 한 사람은 나오미를 따르고 한 사람은 나오미를 떠났어요. แต่คนหนึ่งตามนางนาโอมี อีกคนหนึ่งได้ออกจากนางนาโอมี 나오미를 따라갔다는 건 하나님을 따라간 거고 나오미를 떠났다는 건 하나님을 떠났다는 겁니다. การที่ตามนาโอมีนั่นหมายถึงตามพระเจ้า การที่ออกห่างจากนาโอมีหมายถึงออกห่างจากพระเจ้า 그 결과는 저와 여러분들이 이미 알고 있는 แล้วผ 내용이죠. ลลัพธ์นั้นเป็นยังไงนั่นคือเรื่องราวที่เรารู้กันอยู่แล้ว 여러분 누구를 만나느냐 누구의 말을 듣느냐가 굉장히 중요한 ทุก 겁니다. ท่านครับการที่เราพบเจอกับใครและเราฟังคำพูดของใครสำคัญมาก 그래서 여러분 하나님은요 눈에 보이는 엘리야라는 선지자도 사용을 เพ 하셨지만 ราะฉะนั้นพระเจ้าใช้เอลียาที่ตามองเห็นได้ 눈에 보이지 않는 그 조력자들 동역자들도 하나님은 사용을 하신다는 거예요. แต่พระเจ้าก็ใช้ผู้ที่ตามมองไม่เห็นเช่นเดียวกัน ที่เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆเขา 그래서 여러분들의 환경은요 เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมของเราครับ 눈에 보이는 환경은 실제 아무런 상관이 없습니다. สภาพแวดล้อมที่ตาเรามองเห็นไม่มีความเกี่ยวข้องกับเราครับ 진짜 내게는 말씀과 함께 할 수 있는 사람이 있느냐 없느냐 이것이 가장 중요한 거예요. แต่สภาพแวดล้อมที่สำคัญที่สุดของเราคือรอบข้างเรามีคนที่อยู่ร่วมกับพระวจนะหรือไม่ต่างหากที่สำคัญ 그래서 실제 엘리야의 사역을 보면요 แล้วถ้าในอย่างที่3ครับถ้าเราดูถึงพันธกิจที่เอลียาได้ทำ 열왕기상 18장 16절에서 40절에 보면 갈멜산 전투에 대해서 나옵니다. ถ้าเราดูใน1พงศ์กษัตริย์บทที่18นะครับจะมีการต่อสู้ในภูเขาคาเมล 그건 1대 850 1 ต่อ 850ครับ 엘리야 한 명이 เอลียา1คน 아랍 나라의 거짓 선지자들 850명과 싸워서 승리한 ต่อ 내용이죠. สู้กับผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ850คนและเอาชนะ 영적 전투의 내용은 간단한 겁니다. เนื้อหาการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณนั้นเรียบง่ายมากครับ 거짓 선지자 850명이 믿는 너희 신이 하나님이냐 내가 부르는 여호와가 하나님이냐 เนื้อหาเรียบง่ายมากครับว่า พระเจ้าที่แท้จริงคือพระเจ้าที่เราเชื่อที่ชื่อว่าพระยาเวห์หรือพระเจ้าที่850คนที่เป็นผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จนั้นเชื่อ 누가 진짜 하나님이냐 ใคร 이겁니다. คือพระเจ้าที่แท้จริง 여러분 진짜 하나님이라고 믿는 그 믿음 속에 뭐가 있느냐면요 ทุกท่านครับในการที่เราเชื่อความเชื่อที่เราเชื่อในพระเจ้าที่แท้จริง 엘리야는 그 믿음이 너무 확신했기 때문에 머뭇거림이 없었다는 เนื่อง 겁니다. จากเอลียามีความมั่นใจและมีความเชื่อในสิ่งนี้ เอลียาจึงไม่ยึกยักครับ 여러분 머뭇거리는 믿음은 믿음이 아니에요. ความเชื่อที่ยึกยักไม่ใช่ความเชื่อ 확고한 믿음, 흔들리지 않는 믿음이 ความ 믿음입니다. เชื่อที่มั่นใจ
ความเชื่อที่สามารถมุ่งตรงไปได้นั่นคือความเชื่อจริง 그래서 우리는 늘 선택해야 되는 거예요. ๆ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเลือกเสมอครับ 내가 세상 나라를 선택할 것인가 하나님의 나라를 선택할 것인가. ว่าเราจะเลือกอาณาจักรของโลกหรือเราจะเลือกอาณาจักรของพระเจ้า 거기에는 머뭇거림이 있어서는 안 된다는 ใน 겁니다. นั้นจะมีการยึกยักไม่ได้ครับ 그래서 엘리야는요 담대하게 가감히 850명 앞에 영적 싸움을 한 거예요. เพราะฉะนั้นเอลียาจึงสามารถที่จะยืนอย่างมั่นใจและสู้กับ 850 คนนั้นได้ 마찬가지로 여호수아 24장 15절에 보면은요 เช่นเดียวกันครับในพระธรรมโยชัวบทที่ 24 ข้อที่ 여호수아가 이스라엘 백성들에게 마지막 고별 설교를 하면서 하는 얘기입니다. 15 นี่คือคำเทศนาสุดท้ายของโยชัวครับ 너희가 길 건너에 전에 섬겼던 그 신을 섬길 것이냐 누굴 섬길 것이냐 선택을 해라. ว่าเจ้าทั้งหลายบอกแก่อิสราเอลนะครับว่าเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติใคร 나와 우리 집은 영원히 여호와 하나님을 따를 것이다. ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าจะปฏิบัติพระยาเวห์จนถึงนิรันดร์ 그러면서 이스라엘 백성들에게요 선택할 것을 요구했어요. แล้วเขาก็ขอให้อิสราเอลเลือกครับ 근데 그 선택할 것을 요구한 것은요 แต่จริงๆการที่โยชัวขอให้อิสราเอลเลือก 네가 하나님을 믿을래 안 믿을래 그걸 얘기한 게 มัน 아닙니다. ไม่ใช่การบอกว่าคุณจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้า 우리 여기 자녀를 둔 부모들은 다 경험해 보셨잖아요. คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่นี่นะครับน่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ 자녀가 진짜 힘들게 할 때 그 ในตอนที่ลูกเนี่ยทำให้เราลำบากใจมาก 부모가 이야기를 합니다. ๆพ่อแม่ก็จะพูดแบบนี้ครับ 너 그렇게 말 안 들으려면 나갈래 말래? ถ้าจะไม่ฟังคำพูดขนาดนี้จะออกจากบ้านหรือจะอยู่ต่อ 그건 아이들한테 너 나갈지 말지 네가 선택해 이 말이 คำพู 아니잖아요. ดนี้มันไม่ได้บอกว่าให้ลูกเราเลือกว่าจะออกจากบ้านหรือว่าอยู่ที่บ้านถูกไหมครับ 나가면 안 된다는 เป็นการบ่ง 거잖아요. บอกว่าออกไปไม่ได้ 나가지 말라는 แล้วก็เป็น 거잖아요. การบ่งบอกว่าอย่าออกไป 마찬가지입니다. เช่นเดียวกันครับ 여호수아는 이스라엘 백성들한테 너희들한테 선택하라고 선택권을 준 것이 아니고 การที่โยชัวบอกกับอิสราเอลไม่ได้ให้ตัวเลือกในการเลือกว่าจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้า 다른 신을 섬기면 안 되고 오직 하나님만을 섬겨야 된다는 걸 강조한 แต่เป็น 거예요. การเน้นย้ำว่าอย่าเชื่อเทพอื่นหรืออย่าปฏิบัติเทพอื่นนอกจากพระเจ้า 우리 아직 경험하지 못한 우리 렘넌트들은 부모님들이 나갈래 말래 하면 เราแลมเนนที่ยังไม่มีประสบการณ์กับสิ่งนี้นะครับถ้าพ่อแม่บอกว่าจะออกจากบ้านหรือจะอยู่ต่อ 선택하지 않아도 됩니다. เราไม่ต้องเลือกนะครับ 그건 선택 사항이 เพราะ 아니에요. มันไม่ใช่ตัวเลือกให้กับเรา 한 가지밖에 없어요. 그 선택은 มีแค่อย่างเดียวครับ 그냥 있어야 되는 겁니다. คือเราก็ต้องอยู่บ้านนี้ต่อไป 그게 부모의 속마음이에요. เพราะนั่นคือใจลึกๆของพ่อแม่ครับ 하나님도 마찬가지입니다. พระเจ้าก็เช่นกัน 우리에게 선택을 요구할 때 ในตอนที่พระเจ้าให้เราเลือก 하나님은 우리에게 선택을 요구하는 것이 ท้าย 아니라 ที่สุดพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราเลือก 선택하지 않으면 안 된다는 겁니다. แต่พระเจ้ากำลังจะบอกว่าถ้าเราไม่เลือกเราอยู่ไม่ได้ 이렇게 갈멜살 전투에 승리한 엘리야도요. แล้วแม้กระทั่งเอลียาที่มีชัยชนะในการต่อสู้ในภูเขาคาร์เมลครับ 승리한 이후에 문제가 왔어요. หลังจากที่เขามีชัยชนะแล้วเขาเผชิญกับปัญหา 여러분 하나님이 원하시는 대로 내가 원하는 대로 잘 될 때도 중요하지만요. ทุกท่านครับในตอนที่เราอยู่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและเราเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยก็สำคัญ 때로는 하나님이 원하시는데도 불구하고 네, 내가 네. 원하는데도 불구하고 ถึงแม้ว่าพระเจ้าต้องการและเราต้องการ 안 되는 것처럼 보일 그때가 중요한 겁니다. แต่ในช่วงที่เราอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ แต่เรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ ช่วงเวลานี้สำคัญมากครับ 엘리야가 갈멜산 전투에서 승리하니까 이사벨이라는 그 아하방의 부인이요 엘리야를 죽이기로 작정을 했어요. หลังจากที่อิสยาห์ได้เอาชนะนะครับภรรยาของกษัตริย์อาหับเนี่ยจะไล่ฆ่าเอลียา 그 사실을 알게 된 엘리야가 도망을 และ 갔습니다. เอลียาที่รู้ความจริงนี้เขาก็วิ่งหนีครับ 여러분들이 잘 아는 로뎀나무 밑으로 도망갔어요. เขาไปอยู่ที่ใต้ต้นสาด 여러분 우리 믿는 자들도 แม้กระทั่งเราที่เป็นผู้เชื่อ 이 하나님의 부르심을 받은 자들도요 때로는 넘어질 수 แม้ 있어요. กระทั่งเราที่ได้รับการเรียกของพระเจ้า ในบางครั้งเราอาจจะล้มลงได้ครับ 어떻게 보면 넘어지는 게 당연합니다. อีกมุมหนึ่งการที่เราล้มลงเนี่ยมันคือสิ่งที่แน่นอน 왜냐 우리가 세상 가운데 살고 เพราะอะไร 있거든요. เพราะเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ 그래서 제가 먼저 세상을 이야기한 นั่น 겁니다. เป็นเหตุผลที่บทนำในวันนี้จึงพูดถึงโลกครับ 여러분 세상의 사람들이요 ทุกท่านครับคนในโลกใบนี้ 불교에서 얘기했던 이 네 가지와 108번뇌를 진짜 알았다면 ถ้าเขารู้จักตัณหา108และ4อย่างที่พุทธ
พูดเนี่ยถ้าเขารู้จักจริง 그들은 거기서 답을 찾았을 ๆ พวก 겁니다. เขาเหล่านั้นคนจะค้นพบคำตอบครับ 중요한 사실은 แต่ความเป็นจริง 이게 문제인 줄 알면서도 เขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหา 아직 답을 찾지 못했다는 거예요. แต่เขายังหาคำตอบไม่เจอ 그러니까 아직도 계속 그 108번뇌 속에 그 네 가지 문제 속에 살아가는 เพราะเป็น 겁니다. แบบนี้แล้วเขายังคงใช้ชีวิตอยู่ในตัณหา108และ4ปัญหา 그 답은요. แล้วคำตอบในเรื่องนี้ 그 문제가 하나님을 떠나서부터 문제라는 사실이 믿어져야 답이 나오는 거예요. จะมีคำตอบก็ต่อเมื่อเราตระหนักแล้วจริง ๆ ว่าปัญหาทั้งหมดเริ่มต้นมาจากการที่เราแยกขาดจากพระเจ้า 그래서 답이 생기니까 이제 그 108번 네 가지의 진짜 문제가 그 네 가지 진짜 문제가 무엇인지가 보여지는 และพอ 겁니다. เราถือของคำตอบแล้วเราถึงจะมองเห็นจริง ๆ ว่าปัญหาและปัญหาที่แท้จริงนั้นคืออะไร 그래서 여러분 우리가 하나님을 믿다가 하나님의 일을 사역을 같이 동참했다가 문제가 생길 수도 있고 낙심할 수도 ทุ 있어요. กท่านครับในการที่เราดำเนินชีวิตในความเชื่อในการที่เรารับใช้ในการทำภารกิจเราอาจจะล้มลงได้ครับ 문제는요. แต่ปัญหาคือ 그 낙심 가운데 있을 때 하나님은 분명히 새로운 사역을 준비하셨다는 ตอนที่ 겁니다. เราอยู่ท่ามกลางความท้อใจนี้พระเจ้าทรงเตรียมแผนการใหม่ไว้แล้ว 문제는 낙심하는 것이 문제가 아니라 그 낙심 가운데 있는 하나님의 새로운 사역을 볼 수 없는 게 문제인 ปั 거예요. ญหาไม่ได้อยู่ที่การท้อใจครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราท้อใจแล้วมองไม่เห็นแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้าเตรียมไว้ 하나님은요. พระเจ้านะครับ 엘리야를 위해서 꽤 큰 준비를 해 놓으셨어요. เพื่อเอลียาแล้วพระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆไว้ให้ 그 엘리야가 로뎀나무 밑에서 힘 빠져 있을 때 낙심했을 때 하나님은 뭘 준비해 주셨느냐? ในตอนที่เอลียาท้อแท้ในตอนที่เอลียาท้อใจ พระเจ้าทรงเตรียมอะไรไว้ให้กับเขา 정확하게 얘기하면 하나님은 낙심한 엘리야에게 준비해 놓은 게 아니라 미리 그 이전부터 준비해 놓으신 것이 เอาเข้า 있어요. จริงๆ ถ้าพูดได้ชัดเจนนะครับพระเจ้าไม่ได้เตรียมไว้ให้กับเอลียาที่ท้อใจ พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว 그것이 바알에게 무릎 꿇지 않은 7천 명의 선지자들을 숨겨 놓으신 นั่น 거예요. คือการที่พระเจ้าทรงซ่อนผู้เผยพระวจนะ 7,000 คนที่ไม่ได้คุกเข่าต่อหน้าพระบาอัล 또 바울의 이 엘리야의 사역이 갈멜산에서 승리한 그 사역도 중요한 เพ 거지만 ราะฉะนั้นภารกิจของเอลียานะครับการที่เขามีชัยชนะในภูเขาคาร์เมลก็สำคัญ 더 중요한 것은 แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้น 우리 인간은 부족하기 때문에 낙심할 수도 있고 เนื่องจากมนุษย์นั้นอ่อนแอท้อใจได้ครับ 쓰러질 수도 있을 그때에 ล้มลงได้แต่ในเวลานั้น 그때를 향한 하나님의 새로운 계획이 무엇인지를 바라보는 사역이 더 큰 ภาร 사역입니다. กิจที่ใหญ่ยิ่งกว่านั้นคือในตอนที่เราล้มลงในตอนที่เราท้อใจ เรามองเห็นแผนการของพระเจ้าที่ซ่อนไว้ 엘리야보다 더 큰 7천 명의 선지자, 7,000 ผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ 그다음에 하나님이 예비해 놓은 엘리사라는 제자. และสาวกที่ชื่อเอลิชาที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ 보세요. 아람 나라의 정복은 เพราะฉะนั้นการพิชิตประเทศอารามหรือซีเรีย 엘리야로부터 시작하고 เริ่มต้นจากเอลียา 엘리사가 완수 정복하는 겁니다. และเอลิชาเป็นผู้พิชิตครับ 그것이 하나님의 완전한 계획이고 นั่นคือแผนการอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้า 인도입니다. และเป็นการทรงนำครับ 그래서 이 엘리야는요. เพราะฉะนั้นเอลียา 열왕기 하에 2장 11절에 보면 ถ้าเราดูในสองพงศ์กษัตริย์นะครับ 죽지 않고 해오리 바람으로 하늘나라 승천한 사람입니다. เขาถูกรับขึ้นไปโดยที่ไม่เผชิญกับความตาย 그래서 구약에서 유일하게 2명이 있잖아요. เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์เดิมมีแค่สองคนครับที่ไม่เผชิญกับความตาย 죽지 않고 하늘로 불려진 자 ที่ถูกรับขึ้นไปโดยตรง 에녹과 엘리야. เอโนกและเอลียา 우린 그 두 사람이 있기에 แล้วเนื่องจากมีสองคนนี้ 예수님의 재림 전에 있을 우리들 믿는 자들 교회의 휴거를 믿는 겁니다. เราจึงเชื่อการถูกรับขึ้นไปของคริสตจักรก่อนการพิพากษา 여러분 그래서 신약의 เพ 내용은요. ราะฉะนั้นเนื้อหาในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ 구약에 근거되지 않은 내용이 없어요. ไม่มีเนื้อหาไหนที่ไม่ถูกรับรองโดยพระคัมภีร์เดิม 그래서 저와 여러분들이 진짜 구약을 이해하면 เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจพระคัมภีร์เดิมจริง 신약에서도 성취된 말씀이 있지만 앞으로 일어날 일은 전부 다 구약에서 우리가 답을 얻는 겁니다. ๆ เรื่องราวที่สำเร็จในพระคัมภีร์ใหม่ และเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ถูกรับรองในพระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์เดิมทั้งหมดแล้ว 네, 결론을 เพราะ 말씀드리면요. ฉะนั้นในบทสรุปในวันนี้ครับ 다시금 저와 여러분들은요. 이 세상을 이길 수 있고 세상을 승리할 수 있는 방법이 뭐냐? 하나님의 계명을 이해하는 겁니다. วิธีการที่เราจะเอาชนะโลกใบนี้ และกอบกู้โลกใบนี้คืออะไรคือการที่เราเข้าใจบัญญัติของพระเจ้าครับ 하나님이 그
그리스도를 보내시고 우리에게 계명을 주신 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระเจ้าทรงประทานพระคริสต์ให้กับเราและมอบบัญญัติให้กับเราคืออะไร 이 세상 스스로는 소망이 없고 답이 없기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าโดยโลกใบนี้ไม่มีความหวังและไม่มีคำตอบ 그 문제의 시작은요 아담의 จุด 원죄였어요. เริ่มต้นของปัญหานั้นเริ่มต้นจากบาปดั้งเดิมของอาดัมครับ 그 아담의 원죄를 저와 여러분들이요 너무 쉽게 생각해서는 안 됩니다. เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดง่ายเกินไปในเรื่องราวของบาปดั้งเดิมที่อาดัมได้ทำไว้ 아담의 원죄는 이 땅의 모든 문제의 시작이요 모든 문제 자체입니다. บาปดั้งเดิมของอาดัมเป็นจุดเริ่มต้นของบาปทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้และคือตัวตนของบาปครับ 그 문제의 시작이 해결되지 않으면 답이 없는 거예요. และถ้าจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดนั้นไม่ถูกแก้ไข มันก็ไม่มีคำตอบอยู่แล้วครับ 그래서 저와 여러분들은 เพราะฉะนั้นทุกท่าน 나 외에 다른 신을 섬기지 말라는 이 일계명의 말씀이 우리한테 회복이 돼야 돼요. เราต้องลื้อฟื้นบัญญัติข้อแรกครับ คืออย่านมัสการพระอื่นนอกจากเรา 그래서 저와 여러분들의 답은 뭐냐? 성삼위일체 하나님의 비밀인 그리스도 속으로 들어가는 겁니다. เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคืออะไรคือการคือการอยู่ในพระคริสต์ผู้ทรงเป็นความล้ำลึกของพระเจ้าตรีเอกานุภาพครับ 완벽한 그 하나님을 믿는 거예요. คือการเชื่อพระเจ้าที่สมบูรณ์ 이 계명은 뭡니까? แล้วบัญญัติที่สองคืออะไรครับ 우상은 거짓대 되는 거예요. ว่ารูปเคารพนั้นเป็นสิ่งจอมปลอม 거짓된 건 헛된 거라는 สิ่ง 겁니다. ที่จอมปลอมนั้นเปล่าประโยชน์ 그래서 진리가 되는 그리스도의 말씀을 붙잡으셔야 되는 และ 거예요. ขอให้เราถือของพระวจนะคำของพระคริสต์ที่เป็นความจริงครับ 한 계명은 뭐지요? และบัญญัติที่สามนะครับ 여호와를 경외하는 것이 การยำเกรงพระเจ้า หรือการนมัสการพระเจ้า 인간의 근본입니다. คือพื้นฐานของมนุษย์ครับ 여호와를 경외해야 되는데 여호와를 경멸했다? ต้องยำเกรงและนมัสการพระเจ้า แต่กลับกันดูถูกพระเจ้า 여러분 인간이기를 포기한 นั่นหมาย 겁니다. ความเรายอมแพ้ที่จะเป็นมนุษย์แล้วครับ 인간이 하나님을 경외하는 것은요 การที่มนุษย์นมัสการพระเจ้า 스스로 내가 인간임을 확인하는 คือ 거예요. การยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์ 금요일 날 ในวันศุกร์ 우리가 남쪽에 교도소 사역을 갔는데요. ที่ผ่านมานะครับก็ได้ไปทำภารกิจในภาคใต้ในภารกิจเรือนจำนะครับ 그러니까 전체적인 그 메시지가 끝나고 나서요. หลังจากที่เมสเซจจบแล้ว 그분들한테 질문을 해라 그랬어요. แล้วอาจารย์ก็ให้คนในเรือนจำเนี่ยได้ตั้งคำถามกับอาจารย์ 전체적으로 모인 가운데서도 질문을 했고 แล้วก็แบบว่าโดยรวมเขาก็ตั้งคำถามมานะครับ 조금 더 세밀하게 하기 위해서 이렇게 나눠가지고 แล้วก็เพื่อที่จะให้ลงรายละเอียดมากยิ่งขึ้นก็เลยแบ่งกลุ่มกัน 한 10명 정도 단위로 이렇게 앉아가지고 이제 질문을 하고 토론을 เรา 했는데요. ก็นั่งกันกลุ่มละ10 คนนะครับแล้วก็ฟอรัมด้วยกัน 한 사람이 질문을 하더라고요. แล้วก็คนหนึงก็ถามอาจารย์ครับ 그래서 다행히도 감사하게도 그 안에서 성경을 갖다 부분적으로 볼 수 있더라고요. แล้วก็ที่น่าขอบพระคุณคือสามารถที่จะเปิดพระคัมภีร์อ่านได้ในที่นั่นอยู่ 근데 거기 수감 중인 한 분이 질문을 แล้ว 하시더라고요. ก็มีคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักโทษเนี่ยเขาก็ถาม 모세가 하나님께 하나님을 누구라고 물어보면 하나님이 누구라고 대답을 해야 됩니까? ว่าตอนที่โมเสสถามว่าพระเจ้าถ้ามีใครถามว่าพระองค์เป็นใครเราต้องตอบเขาว่าอะไร 여러분 하나님은 스스로 계신 자잖아요. พระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่ด้วยตัวพระองค์เองถูกไหมครับ 그러니까 창조주와 피조물을 같이 여러분 생각하셔야 믿어지는 거예요. เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อได้ก็ต่อเมื่อเราจะคิดถึงพระเจ้าผู้ทรงสร้างและเราที่เป็นสิ่งทรงสร้างเราต้องมองดูพร้อมกัน 우리가 창조되어졌다는 것은 การที่เราบอกว่าเราถูกสร้าง 창조의 능력을 갖고 있는 스스로 계신 분이 계셔야 되는 거예요. นั่นหมายความต้องมีผู้ที่เราซึ่งเราเป็นผู้ที่อยู่ด้วยตัวพระองค์เองเนี่ยต้องมีอำนาจแห่งการทรงสร้างถึงจะเป็นเราได้ 창조주 하나님은 당연히 스스로 계신 분이 돼야 우리가 피조물이 되는 และ 거예요. พระเจ้าผู้ทรงสร้างนั้นต้องเป็นผู้ที่อยู่ด้วยตัวพระองค์เองได้จริง ๆ เราถึงจะเป็นสิ่งทรงสร้าง 스스로 계신 창조주 하나님이 안 계시면 우리가 피조물이 될 수가 없어요. ถ้าไม่มีพระเจ้าผู้ทรงอยู่ด้วยตัวพระองค์เอง เราไม่สามารถมีตัวตนอยู่ได้ครับ 그래서 제가 그 질문에 답을 그렇게 แล้ว 했습니다. อาจารย์ก็เลยตอบไปแบบนี้ครับ 선생이 있어야 존재하는 거고 ว่านักเรียนจะมีตัวตนเป็นนักเรียนได้ก็ต่อเมื่อมีครู 학생이 없는데 선생이 존재합니까? แล้วถ้าไม่มีนักเรียนแล้วครูจะมีตัวตนอยู่ได้ไหม 스승이 없는 제자가 있습니까? แล้วจะมีสิทธิ์ที่ไม่มีครูไหม 환자가 없는 병원이 뭐가 필요합니까? โรงพยาบาลที่ไม่มีผู้ป่วยมีความจำเป็นไหมมันต้องไปด้วยกัน
우리가 창조주 하나님을 믿는다는 การ 것은 ที่เราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าผู้ทรงสร้าง 내가 그 창조주 하나님에 의해 창조된 피조물이라는 걸 믿는 นั่นห 겁니다. มายความว่าเราเชื่อในเวลาเดียวกันนั่นหมายความว่าเราเชื่อว่าเราเป็นสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างเรา 이 땅의 문제의 시작은 그것이 믿어지지 않은 데서부터가 ปัญ 시작이고 หาของโลกใบนี้เริ่มต้นจากการที่ความจริงในเรื่องราวเหล่านี้เชื่อไม่ได้ 이 땅의 답은 คำตอบในโลกใบนี้ 하나님은 완전한 창조주고 나는 완전한 피조물이 되면 문제될 게 없는 거예요. จะไม่เป็นปัญหาก็ต่อเมื่อพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างของเรา และฉันเป็นสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้าง 그래서 여호와 하나님을 언약의 하나님 창조주 하나님으로 믿는 것이 인간의 근본이요 모든 겁니다. เพราะฉะนั้นพื้นฐานและทุกสิ่งทุกอย่างของมนุษย์คือการที่เราเชื่อว่าพระเจ้าพระยาเวนั้นเป็นผู้ทรงสร้างเรา 그 인간의 근본이 회복되어서 하나님과 함께 평안을 누리는 것이 안식일 예배인 거예요. และการที่ลื้อฟื้นความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ และชื่นชมยินดีอยู่ท่ามกลางสันติสุข นั่นคือการรักษาวันสะปาโตครับ 그래서 오늘 엘리야가 뭐라고 고백을 합니까? เพราะฉะนั้นในวันนี้เอลียาสารภาพว่าอะไรครับ 이게 17장 1절의 말씀입니다. ในข้อที่1ครับบทที่ 여호와의 하나님 그 여호와의 하나님은요 이스라엘의 하나님이요 여호와의 하나님이에요. 17 พระเจ้าพระยาเวพระเจ้าแห่งอิสราเอล 우리의 하나님이기 이전에 하나님은요 이스라엘의 하나님이셔요. ก่อนที่พระเจ้าจะเป็นพระเจ้าของเรานะครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งอิสราเอล 그 이스라엘의 하나님이 여호와 하나님이 우리의 하나님이 되신 거예요. และพระเจ้าแห่งอิสราเอลพระเจ้าแห่งพระยาเวนั้นเป็นพระเจ้าของเรา 물론 하나님은 모든 우리 인간을 창조하셨지만 แน่นอนครับว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคน 그 세상적으로 봤을 때는 시작은 이스라엘이었어요. แต่ในมุมมองของโลกจุดเริ่มต้น พระเจ้าเริ่มต้นจากอิสราเอลครับ 여러분 이스라엘 국기를 아시나요? ทุกท่านครับรู้จักธงชาติอิสราเอลไหมครับ 하나님이 이스라엘 하나님이심을 하신 그 내용이 이스라엘 국기를 보면 아셔요. เนื้อหาที่พระเจ้าให้อิสราเอลเชื่อพระเจ้าได้เนี่ยมันยืนยันออกมาโดยผ่านธงชาติครับ 나중에 인터넷에 들어가서 이미지를 보시면 ลอง 됩니다. ไปเปิดหาดูได้นะครับในอินเทอร์เน็ต 위에 물결이 있고요. ว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นลูกน้ำ 아래 물결이 있어요. มันจะมีคลื่นนะครับรูปคลื่นข้างบนกับข้างล่าง 그 위에 물결은 뭐냐? ข้างบนเนี่ยคืออะไร 그 이스라엘의 유브라데 강입니다. นั่นคือแม่น้ำยูเฟรติสของอิสราเอล 아래 물결은요? ข้างล่างครับ 애굽의 나일강이에요. คือแม่น้ำนายของอียิปต์ 하나님이 아브라함에게 뭘 약속하셨느냐? แล้วพระเจ้าทรงสัญญาอะไรไว้กับอับราฮัม 유브라데 여기서부터 나일강까지 이 모든 땅을 너에게 주겠다. จากแผ่นดินจากแม่น้ำนี้จนถึงแม่น้ำนายแผ่นดินทั้งหมดเราจะมอบให้แก่เจ้า 그리고 그 사이에 뭐가 있느냐? แล้วระหว่างนั้นมีอะไร 다윗의 별이라고 하는 삼각형과 역삼각형에서 별이 있어요. มีดาวของดาวิดครับ 여러분 마태복음 1장 1절에 뭐라고 써 있습니까? ในมัทธิวบทที่1ข้อ1เขียนไว้ว่าอะไรครับ 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라. ว่านี่คือหนังสือลำดับพงศ์พันธ์ขององค์หนังสือลำดับพงศ์ของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดและสืบทอดตระกูลมาจากอับราฮัม 예수 그리스도로부터 모든 것이 시작됐지만 โดยผ่านพระเยซูคริสต์ทุกสิ่งทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้น 이 세상의 시작을 아브라함과 이삭을 통해서 하시겠다는 แต่ 겁니다. จุดเริ่มต้นของโลกใบนี้พระเจ้าทรงเริ่มต้นโดยผ่านอับราฮัมและดาวิด 그 사실이 우리에게까지 전달된 และ 거예요. ความจริงในเรื่องราวเหล่านี้นั้นถูกส่งต่อมาจนถึงเรา 그래서 엘리야가 고백한 하나님은 เพราะฉะนั้นพระเจ้าที่เอลียานั้นได้สารภาพออกมา 이스라엘 하나님 곧 언약 여호와 언약의 하나님 พระเจ้าแห่งอิสราเอลนั่นหมายถึงพระเจ้าแห่งพันธสัญญา 살아계셔서 우리에게 그리스도를 보내주시고 พระองค์ทรงพระชนอยู่และมอบประทานพระคริสต์ให้กับเรา 성령으로 함께 하시는 하나님 และพระเจ้าผู้ทรงอยู่ร่วมกับเราโดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 사실을 믿는 자의 하나님이 되는 และ 거예요. เป็นพระเจ้าของผู้ที่เชื่อในความจริงในเรื่องนี้ 그래서 여러분 우리가 진짜 그리스도를 통해서 하나님을 믿으면요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับถ้าเราเชื่อพระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์จริง 그 증거는 뭐냐? ๆ หลักฐานที่เกิดขึ้นคืออะไร 평안과 여유와 기다림입니다. สันติสุขและความยืดหยุ่นและการรอคอยครับ 내가 하나님을 믿는데 내게 평안이 없다, 내게 여유가 없다, 내게 기다림이 없다. เราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้า เราไม่มีสันติสุข เราไม่มีความยืดหยุ่น เราไม่มีการรอคอย 그 하나님은 여호와 하나님 언약의 하나님이 아니라 우상의 하나님을 믿는 거예요. พระเจ้าที่เราเชื่อนั้นจะไม่ใช่พระเจ้าแห่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งพันธสัญญา แต่จะเป็นพระเจ้าที่เป็นรูปเคารพครับ 여호와 하나님은 반드시 우리에게 그리스도를 보내서
เพราะพระเจ้าพระยาเวห์ทรงประทานพระคิดให้กับเรา 십자가와 부활을 통해서 우리에게 평안을 주시는 하나님이세요. และเป็นพระเจ้าที่มอบสันติสุขให้กับเราโดยผ่านไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระคริสต์ 우리는 그 하나님을 믿는 겁니다. และเราเชื่อในพระเจ้าผู้นั้น 그 하나님은 우리를 사용하시면서 쓰러졌을 땐 더 큰 새로운 계획을 가지시고 우리를 인도하시고 우리와 함께 하시는 하나님이세요. และพระเจ้าทรงใช้เรา และในตอนที่เราล้มลงพระเจ้าทรงมอบแผนการที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นและให้กำลังแก่เรา 여러분, 세상은 창세기 3장 자기 ทุก 중심입니다. ท่านครับโลกใบนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่ปฐมกาลบทที่ 3 มีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเอง 이게 아까 말씀드린 108번의 내용이고 네 가지 내용 세상의 네 가지의 내용이에요. นั่นคือเนื้อหาในบทนำที่พูดไปในตัณหา108และ4อย่างของโลก 공통적인 게 뭐냐? สิ่งที่เหมือนกันคืออะไร 창세기 3장 안에 갇혀서 내 중심으로 살아가는 모습이에요. คือสภาพที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 3 และใช้ชีวิตโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเอง 그 창세기 3장 안에 있는 나는 아무런 소용이 없고 아무런 답이 없습니다. และฉันที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 3 นะครับไม่มีคุณค่าอะไรเลย 그 창세기 3장 속에 있는 것이 아니라 창세기 3장 15절 여인의 후손 속에 있는 자는 แต่กับการ 가장 소중한 자예요. ผู้ที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 3 ข้อ 15 ผู้ที่ถือครองพันธสัญญาของพงศ์พันธุ์ของหญิงเอาไว้ เขาคือคนที่มีค่ามากที่สุดครับ 가장 소망 없었던 나를 가장 중요한 자로 부르시고 인도하시고 함께 하시는 하나님이 그리스도를 보내신 하나님입니다. พระเจ้าผู้ทรงมอบความหวังความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ท่ามกลางเราที่อยู่ท่ามกลางปฐมกาลบทที่ 3 ที่ไม่มีความหวังอะไรเลย พระเจ้าผู้ทรงประทานพระคิดให้กับเรา นั่นคือพระเจ้าของเราครับ 엘리야가 생겼던 하나님이 그 하나님이고 พระเจ้าที่เอลียาปฏิบัติคือพระเจ้าผู้นั้น 우리에게 찾아오신 하나님이 그 하나님일 때 แล้วในตอนที่พระเจ้าที่มาหาเราเป็นพระเจ้าแบบนี้ 우리는요 나 자신을 정복하고 세상을 정복하는 거예요. เราถึงจะพิชิตตัวเราเองได้ และจะพิชิตโลกใบนี้ได้ 그 응답이 있는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้เราจะถือครองและชื่นชมยินดีในคำตอบเหล่านี้ 하나님 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระเจ้า 엘리야가 믿었던 하나님, พระเจ้าที่เอลียาเชื่อ 엘리야를 믿어주셨던 그 하나님이 우리의 하나님 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. เอลียาขอให้พระเจ้าที่เอลียาเชื่อ และพระเจ้าผู้เชื่อใจเอลียานั้นจะเป็นพระเจ้าของเรา 오지도 않은 그리스도를 통해서 하나님을 믿었던 그 엘리야보다 มากไปกว่าเอลียาที่เชื่อพระเจ้าที่ตามองไม่เห็น 십자가의 죽음과 부활을 아는 우리의 믿음이 엘리야보다 더 큰 믿음이 되게 하여 ขอให้ความ 주옵소서. เชื่อของเราที่เชื่อในการตายและเป็นขึ้นมาจากความตายบนไม้กางเขนนั้น เราจะมีความเชื่อมากยิ่งกว่าเอลียา 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.